วัสดีค่ะพบกับหนิงในใครๆก็เข้าครัวนะคะวันนี้จะพามาทำไวท์ช็อกโกแลตชีสเค้กกันค่ะแต่ว่ามาในเวอร์ชันแบบไม่ต้องอบนะคะใครที่ไม่มีเตาอบรับรองไม่ต้องกังวลค่ะส่วนผสมก็จะมีแค่ไม่กี่อย่างนะคะไม่เกิน5อย่างแล้วก็ขั้นตอนก็ไม่เยอะด้วยค่ะรับรองอร่อยถูกใจแน่นอนเป็นเค้กยอดฮิตตลอดกาลเลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันเลยค่ะส่วนผสมของเค้กไวท์ช็อกโกแลตชีสเค้กแบบไม่อบนะคะก็จะมีครีมชีสค่ะต่อไปจะเป็นไวท์ช็อกโกแลตนะคะแล้วก็วิปปิ้งครีมโอรีโอบดละเอียดนะคะเราก็สามารถเอาโอรีโอเนี่ยไปปั่นในเครื่องปั่นได้เลยค่ะต่อไปก็จะเป็นครีมสดนะคะแล้วก็ไวท์ช็อกโกแลตขูดอันนี้ก็ใส่ได้มากน้อยตามชอบเลยนะคะต่อไปจะเป็นเนยสดแล้วก็ไอซิ่งค่ะส่วนผสมครบแล้วเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะขั้นตอนแรกของเมนูไวท์ช็อกโกแลตชีสเค้กแบบไม่ต้องอบนะคะขั้นตอนแรกก็คือจะนำไวท์ช็อกโกแลตมาละลายก่อนคือหนิงสะดวกใช้ไมโครเวฟนะคะใช้ไฟประมาณค่อนข้างสูงสักนาทีครึ่งนะคะหรือว่าถ้าใครไม่สะดวกก็ใช้วิธีที่แบบเอาน้ำใส่หม้อนะคะแล้วก็ไวท์ช็อกโกแลตใส่โบว์วางไปบนหม้อน้ำร้อนนะคะแล้วก็ค่อยๆคนให้เขาละลายแล้วก็เป็นอันเรียบร้อยค่ะหนิงจะนำไปละลายก่อนนะคะค่ะตอนนี้ไวท์ช็อกโกแลตของเราก็ละลายดีแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะนำส่วนนี้พักไว้ก่อนค่ะก็จะมาทำส่วนฐานกันนะคะเราก็นำโอรีโอนะคะใส่ผสมได้เลยแล้วก็ตามด้วยเนยละลายนะคะก็คนให้เข้ากันเลยค่ะส่วนฐานนี้ท่านผู้ชมก็สามารถเปลี่ยนเป็นแครกเกอร์บิสกิตหรืออะไรก็ได้นะคะที่ชอบแต่ว่าหนิงมีความรู้สึกว่าโอรีโอกับไวท์ช็อกโกแลตมันเข้ากันมากเลยค่ะตอนนี้ก็เข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะนำส่วนนี้ไปปรุในพิมพ์กันค่ะเราก็จะค่อยๆเกลี่ยให้เท่ากันนะคะค่อยๆกดไปเรื่อยๆสูตรนี้ฐานจะไม่หนามากนะคะเรียบร้อยแล้วนะคะจะนำฐานส่วนนี้ไปแช่เย็นระหว่างที่เราทำตัวเค้กกันค่ะแล้วเราจะมาตีครีมชีสของเมนูไวท์ช็อกโกแลตชีสเค้กแบบไม่ต้องอบกันนะคะเราจะนำครีมชีสเทลงอ่างได้เลยค่ะแล้วก็ตีได้เลยนะคะนี่ก็อ่อนตัวเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็จะนำไวท์ช็อกโกแลตมาใส่ได้เลยค่ะค่อยๆเทใส่นะคะตีด้วยความเร็วต่ำนะคะเรียบร้อยแล้วนะคะเราตีไปแค่นี้นะคะก็จะพักส่วนนี้ไว้ก่อนแล้วก็มาตีวิปปิ้งครีมกันเลยค่ะเราจะมาตีวิปปิ้งครีมของเมนูไวท์ช็อกโกแลตชีสแบบไม่ต้องอบนะคะก็นำวิปปิ้งครีมเทลงอ่างผสมได้เลยค่ะอันนี้เราจะตีให้ตั้งยอดไม่ต้องแข็งมากนะคะเพื่อที่จะนำมาผสมกับส่วนที่เราทำเมื่อสักครู่ได้สะดวกยิ่งขึ้นนะคะ
ยอดประมาณนี้นะคะเราก็จะนำส่วนนี้มาเทผสมกับส่วนที่เราทิ้งไว้เมื่อสักครู่นะคะเราก็จะคนให้เข้ากันได้เลยค่ะแรกๆมันจะดูไม่ค่อยเข้ากันนะคะไม่ต้องตกใจนะคะหรือถ้าใครสะดวกตะกร้อมือก็สามารถใช้ได้นะคะแต่ว่าหนิงสะดวกแบบนี้ใช้พายก็จะรู้สึกง่ายกว่าตอนนี้ส่วนผสมก็เข้ากันดีแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะนำส่วนนี้ไปเทใส่พิมพ์ที่เราแช่เย็นไว้สักครู่ค่ะเทส่วนผสมให้หมดเลยนะคะแล้วก็พยายามเกลี่ยหน้าให้เรียบนะคะหรือถ้าไม่เรียบมากไปเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาแต่งหน้ากันอีกทีค่ะเรียบร้อยแล้วก็จะนำส่วนนี้ไปแช่เย็นประมาณ4 ชั่วโมงนะคะค่ะเดี๋ยวเราก็จะมาตีวิปปิ้งครีมแต่งหน้าเค้กกันนะคะก็นำวิปปิ้งครีมเทใส่อ่างผสมได้เลยค่ะตามด้วยน้ำตาลไอซิ่งนะคะคราวนี้จะตีจนตั้งยอดแข็งเลยนะคะตอนนี้วิปปิ้งครีมแล้วก็ตั้งยอดแข็งเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวก็จะนำมาใส่ถุงบีบนะคะใส่ถุงบีบแล้วก็เราก็จะนำมาแต่งหน้าเค้กต่อไปนะคะค่ะเดี๋ยวเรามาแต่งหน้าเค้กกันนะคะวันนี้จะบีบเป็นรูปดอกกุหลาบนะคะเสร็จแล้วก็นำไวท์ช็อกโกแลตที่ขูดไปแล้วนะคะมาโรยตรงกลางได้เลยค่ะโอเคค่ะเราจะนำเค้กไปแช่เย็นสักประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะแล้วก็มาตัดเสิร์ฟกันค่ะค่ะไวท์ช็อกโกแลตของหนิงก็เรียบร้อยแล้วนะคะหนิงจะมาตัดเสิร์ฟให้ดูนะคะชั้นไวท์ช็อกหนามากเลย
เลยนะคะชั้นไวท์ช็อกโกแลตหนามากๆเลยท่านผู้ชมที่เป็นแฟนไวท์ช็อกโกแลตจะต้องชอบมากๆเลยค่ะถ้าอยากทำตามก็สามารถดูสูตรและวิธีทำได้ที่ foodtravel.tv นะคะวันนี้หนิงลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย